คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องแพขยะผืนยักษ์ในมหาสมุทรหรือเต่าทะเลน่าสงสารกับหลอดพลาสติกหรืออาจจะเคยได้ยินเรื่องขยะพลาสติกที่เจอในปลาที่เรากินเข้าไปปัญหาพลาสติกได้รับความสนใจมากแต่ข่าวมักมุ่งเน้นไปที่ตัวพลาสติกที่ถูกทิ้งอยู่ในสิ่งแวดล้อมและนั่นเป็นแค่บางส่วนของเรื่องความจริงคือพลาสติกมีวงจรชีวิตที่ถูกซ่อนไว้สิ่งที่ทำร้ายผู้คนและโลกตั้งแต่ต้นจนจบมาดูกันที่จุดเริ่มต้นพลาสติกผลิตจากเชื้อเพลิงฟอสซิลเช่นน้ำมันก๊าซธรรมชาติที่ถูกขุดเจาะทำการสกัดเชื้อเพลิงเหล่านั้นให้กลายเป็นพลาสติกสร้างมลพิษมหาศาลมลพิษที่กระทบต่อชุมชนใกล้เคียงโดยไม่เห็นความสำคัญพอเราเริ่มที่จะลดการใช้น้ำมันและก๊าซกับพลังงานในชีวิตเราลงอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิลก็เจอชีวิตใหม่กับพลาสติกจริงๆแล้วบริษัทน้ำมันและก๊าซได้เพิ่มการผลิตพลาสติกเป็น2เท่าด้วยแผนการสร้างโรงงานปิโตรเคมีถึง300แห่งในอเมริกาภายในปี 2568 แต่บริษัทเหล่านี้ผลิตพลาสติกมากกว่าที่เราจะสามารถใช้ได้แล้วพลาสติกเหล่านั้นจะไปอยู่ที่ไหนพลาสติกจำนวนมากออกสู่ตลาดใหม่เช่นเอเชียแอฟริกาและละตินอเมริกาเพราะมากกว่าผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นๆพลาสติกถูกผลิตจากความต้องการขายไม่ใช่ความต้องการซื้อบริษัทใหญ่เช่น Unilever, Nestle และ P&G ต่างกระหน่ำแผนการตลาดกับสินค้าพลาสติกใช้แล้วทิ้งทั่วโลกบริษัทเหล่านี้ไปยังที่ต่างๆเช่นประเทศไทยที่เราอยู่แล้วส่งต่อสินค้าไปยังชุมชนที่ไม่พร้อมรับมือกับพลาสติกพวกเขาอาจจะชินกับการใช้หีบห่อจากธรรมชาติหรืออาจจะอยู่บนเกาะเล็กๆที่ไม่มีระบบจัดการขยะยิ่งไปกว่านั้นประเทศในซีกโลกเหนือยังส่งพลาสติกของพวกเขามายังประเทศเหล่านี้อีกเมื่อบวกเพิ่มเข้าไปจึงไม่น่าสงสัยเลยที่พลาสติกส่วนมากจบลงในสิ่งแวดล้อมรวมแล้วทั่วโลกมีพลาสติกที่ถูกทิ้งในสิ่งแวดล้อมถึง 32% 40% ไปยังบ่อฝังกลบที่พลาสติกกองสุมกันรอให้คนรุ่นใหม่จัดการ 14% ถูกนำไปเผาการเผาคือธุรกิจที่น่ารังเกียจสร้างควันพิษและเท่าลอยในอากาศเครื่องมือราคาแพงเหล่านี้ต้องพึ่งพาพลาสติกเพื่อที่จะเผาไหม้มันก็เป็นน้ำมันและก๊าซนั่นแหละพวกเขาจึงต้องการพลาสติกมากขึ้นไม่ใช่น้อยลงแล้วก็การรีไซเคิลนั่นอีกมันไม่ใช่ทางออกอย่างที่หลายคนคิดมีเพียง 14% ของพลาสติกเท่านั้นที่ถูกรีไซเคิลและแค่ 2% ที่ถูกรีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพหมายความว่ามันกลายเป็นบางสิ่งที่มีประโยชน์เท่าสิ่งเดิมที่เหลือก็คือการดาวน์ไซเคิลกลายเป็นอะไรที่ด้อยกว่าและการรีไซเคิลพลาสติกส่วนมากก็ทำเพียงครั้งเดียวก่อนจะจบลงที่บ่อฝังกลบเตาเผาหรือสิ่งแวดล้อมนั่นแหละจึงกลายเป็นว่าการเผาฝังหรือรีไซเคิลไม่ใช่ทางแก้ปัญหาและเราก็ไม่สามารถตักพลาสติกออกจากสิ่งแวดล้อมได้เช่นกันมันก็เหมือนตักน้ำออกจากอ่างด้วยช้อนชาในขณะที่ก๊อกหมุนเปิดเต็มที่อย่างนั้นมาลองปิดก๊อกด้วยการหยุดเครื่องผลิตพลาสติกดูไหมหมายถึงการออกนโยบายที่ทำให้ระบบเปลี่ยนเช่นเลิกใช้พลาสติกใช้แล้วทิ้งซึ่งสร้างมลพิษมากที่สุดหยุดเงินอุดหนุนเชื้อเพลิงฟอสซิลที่เป็นผู้ผลิตพลาสติกรายใหญ่และบริษัทต้องรับผิดชอบกับพลาสติกที่พวกเขาสร้างขึ้นนั่นคือหนทางที่จะก้าวไปถึงอนาคตที่ปลอดขยะที่ซึ่งสินค้าและบรรจุภัณฑ์ทุกอย่างสามารถใช้ซ้ำหรือซ่อมแซมรีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพหรือหมักปุ๋ยได้และสุดท้ายเป็นหนทางที่เราจะสร้างความยั่งยืนเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ให้ผลดีกับทั้งผู้คนและโลกดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ storyofplastic.org